นันทพิสารชาดกว่าโดยการพูดดีพระไตรปิฎกอรรถกถาเอกนิบาตชาดกกุลุงขวักพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารเชตวันทรงปรารภการพูดเสียดแทงให้เจ็บใจของผู้ภิกษุฉัพพคี จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าเมื่อนันยะเมวะภาเสยยังดังนี้ความพิสดารว่าสมัยนั้นพวกภิกษุฉัพพคีเมื่อกระทำการทะเลาะย่อมขู่ย่อมตะเพิดย่อมทิ่มแทงย่อมด่าด้วยเรื่องสำหรับด่า10 ประการภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้เรียกภิกษุฉัพพคีมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายได้ยินว่าพวกเธอกระทำการทะเลาะจริงหรือเมื่อพวกภิกษุฉัพพคีกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงทรงติเตียนแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่อว่าวาจาหยาบกระทำแต่ความชิบหายให้ไม่เป็นที่พอใจแม้แห่งสัตว์เดรัจฉานแม้ในการก่อนสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งย่อมยังคนผู้ร้องเรียกตนด้วยคำหยาบให้พ่ายแพ้ด้วยทรัพย์1,000แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตการมีพระราชาพระนามว่าคันธาระครองราชสมบัติอยู่ในเมืองตักกศิลาแคว้นคันธาระพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดโคครั้งในการที่พระโพธิสัตว์เป็นลูกโคหนุ่มนั่นเองพราหมณ์คนหนึ่งได้พระโพธิสัตว์นั้นจากสำนักของทายกผู้ให้ทักษิณาตั้งชื่อว่านันทวิสารแล้วตั้งไว้ในฐานะบุตรรักใคร่มากให้ข้าวยาคูและพัดเป็นต้นบำรุงเลี้ยงแล้วพระโพธิสัตว์เจริญวัยแล้วคิดว่าพราหมณ์นี้ปฏิบัติเราได้โดยยากชื่อว่าโคอื่นผู้มีธุระเสมอเช่นเราย่อมไม่มีในชมพูทวีปทั้งสิ้นถ้ากะไรเราพึงแสดงกำลังของตนแล้วพึงให้ข้าเลี้ยงดูแก่พราหมณ์วันหนึ่งพระโพธิสัตว์นั้นกล่าวกับพราหมณ์ว่าพราหมณ์ท่านจงไปจงเข้าไปหาโควินทกะเศรษฐีนั้นแล้วกล่าวว่าโคปริพัทธ์ของเรายังเกวียน100 เล่มซึ่งผูกติดกันให้เคลื่อนไปได้ท่านจงกระทำการเดิมพันด้วยทรัพย์1,000 กหาปณะพราหมณ์นั้นจึงไปยังสำนักของเศรษฐีสั่งสนทนาขึ้นว่าในนครนี้โคของใครพี่พร้อมด้วยเลี้ยวแรงลำดับนั้นเศรษฐีจึงกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าและของคนนู้นแล้วกล่าวว่าก็ทั่วทั้งนครโคชื่อว่าเช่นกับด้วยโคทั้งหลายของเราย่อมไม่มีพราหมณ์กล่าวว่าโคของเราตัวหนึ่งสามารถให้เกวียน100 เล่มผูกติดกันเคลื่อนไปได้มีอยู่เศรษฐีกล่าวว่าข้าหบดีโคเห็นปานนี้จะมีแต่ไหนพราหมณ์กล่าวว่ามีอยู่ในเรือนของเราเศรษฐีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงกระทำเดิมพันพราหมณ์กล่าวว่าดีล่ะข้าพระเจ้าจะทำแล้วได้กระทำเดิมพันด้วยทรัพย์1,000 กหาปณะพราหมณ์นั้นยังเกวียน100 เล่มให้เต็มด้วยทรายกรวดและหินเป็นต้นแล้วจอดไว้ตามลำดับกัน
แล้วผูกเกวียนทุกเล่มเข้าด้วยกันด้วยเชือกสำหรับผูกเผาแล้วให้โคนันทวิสารอาบน้ำแล้วเจิมด้วยของหอมประดับพวงมาลาที่คอแล้วเทียมเฉพาะตัวเท่านั้นที่ธูปเกวียนเล่มแรกตนเองนั่งที่ธูปเกวียนเงื้อประตักขึ้นแล้วกล่าวว่าเจ้าโคโกงจงลากไปเจ้าโคโกงจงนำไปพระโพธิสัตว์คิดว่าพราหมณ์นี้ลองเรียกเราผู้มีโกงด้วยวาทะโกงจึงได้ยืนทำเท้าทั้งสี่ให้นิ่งเหมือนเสาทันใดนั้นเศรษฐีจึงให้พราหมณ์นำทรัพย์พันกหาปณะมาพราหมณ์แพ้พนันด้วยทรัพย์พันกหาปณะจึงปลดโคแล้วไปเรือนถูกความโศกเศร้าครอบงำจึงได้นอนโคนันทวิสารเที่ยวไปแล้วกลับมาเห็นพราหมณ์ถูกความโศกเศร้าครอบงำจึงเข้าไปหาแล้วกล่าวว่าพราหมณ์ท่านนอนหลับหรือพราหมณ์กล่าวว่าเราแพ้พนันด้วยทรัพย์พันกหาปณะจะมีความหลับมาแต่ไหนโคนันทวิสารกล่าวว่าท่านพราหมณ์ฉันอยู่ในเรือนของท่านมาตลอดกาลมีประมาณเท่านี้เคยทำภาชนะอะไรแต่เคยเหยียบใครๆหรือเคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะในที่อื่นอันไม่ควรมีอยู่หรือพราหมณ์กล่าวว่าไม่มีดอกพ่อลำดับนั้นโคนันทวิสารกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงเรียกฉันด้วยวาทะว่าโคโกงนั่นเป็นโทษของท่านเท่านั้นโทษของฉันไม่มีท่านจงไปจงทำเดิมพันด้วยทรัพย์2,000 กหาปณะกับเศรษฐีนั้นขออย่างเดียวท่านอย่าเรียกฉันผู้มีโกงด้วยวาทะว่าโคโกงพราหมณ์ได้ฟังคำของโคนันทวิสารนั่นแล้วไปกระทำเดิมพันด้วยทรัพย์2,000 กหาปณะแล้วผูกเกวียน100 เล่มติดกันโดยในอันมีแล้วในก่อนประดับโคนันทวิสารด้วยเทียมเกวียนเล่มแรกแล้วเทียมเกวียนเล่มแรกเข้าที่ธูปเกวียนถามว่าเทียมอย่างไรตอบว่าพราหมณ์ผูกแอกให้แน่นที่ธูปเกวียนแล้วเทียมโคนันทวิสารเข้าที่ปลายแอกข้างหนึ่งแล้วเอาเชือกที่ธูปเกวียนพันปลายแอกข้างหนึ่งแล้วใส่ไม้ค้ำยันปลายแอกเลาและเชิงเกวียนเอาเชือกนั้นผูกให้แน่นแล้วจอดไว้ก็เมื่อกระทำอย่างนั้นแอกย่อมไม่เคลื่อนไปทางโน้นทางนี้โคตัวเดียวเท่านั้นอาจจะลากไปได้ลำดับนั้นพราหมณ์นั่งบนธูปเกวียนรูปหลังโคนันทวิสารนั้นพลางกล่าวว่าโคผู้เจริญพ่อจงไปโคผู้เจริญพ่อจงลากไปพระโพธิสัตว์ลากเกวียน100 เล่มที่ผูกติดกันด้วยกำลังแรงครั้งเดียวเท่านั้นให้เกวียนเล่มที่ตั้งอยู่ข้างหลังไปตั้งอยู่ในที่ของเกวียนซึ่งตั้งอยู่ข้างหน้าโกวินทกาเศรษฐีแพ้แล้วได้ให้ทรัพย์2,000 กหาปณะแก่พราหมณ์มนุษย์แม้อื่นๆก็ได้ให้ทรัพย์เป็นอันมากแก่พระโพธิสัตว์ทรัพย์ทั้งหมดนั้นได้เป็นของพราหมณ์ทั้งนั้นพราหมณ์นั้นอาศัยพระโพธิสัตว์จึงได้ทรัพย์เป็นอันมากด้วยประการอย่างนี้พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่อว่าคำหยาบไม่เป็นที่ชอบใจของใครๆแล้วทรงติเตียนพวกภิกษุฉัพพคีแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทเป็นพระผู้ตรัสรู้
พร้อมเฉพาะแล้ว จึงตัดพระคาถานี้ว่า บุคคลพึงกล่าวแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่พึงกล่าวคำที่ไม่น่าพอใจในการไหนๆเมื่อพราหมณ์กล่าวคำที่น่าพอใจโกนันทวิสารได้ลากเอาภาระหนักไปได้ทำพราหมณ์ผู้นั้นให้ได้ทรัพย์ด้วย ตนเองก็เป็นผู้ปลื้มใจเพราะการช่วยเหลือนั้นด้วยพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้ว่าเมื่อนันยะเมวะพาเสยยังมาด้วยประการชนี้แล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพราหมณ์ในการนั้นได้เป็นละอานนท์ส่วนโคนันทพิสารได้มาเป็นเราตถาคตจะนี้แล